สวัสดีค่ะเช้านี้เอาสิ่งดีๆมาฝากเช่นเคยค่ะก่อนออกกำลังกายตัวนี้เลยค่ะโปรตีน5หมู่มี2รสชาตินะคะมีชานมและรสช็อกโกแลตค่ะอร่อยและทานดีมากๆเลยค่ะอยากสวยหุ่นเฟิร์มตัวนี้เลยค่ะลองนะคะ